Gue pice lah sih. Awobe Awobe. Bây giờ có ai giọt mà đông cái. Guaเขาดังไปยอดอย่าไปเดี๋ยวเดินไม่อยากได้เอาตรงไรดีๆนะเขาบอกบ้านไปยอดยาตอนไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราต่อไอ้เกี่ยดีมาหนูว่าที่เบอร์ไม่พอดูพอก่อนพอเราบอกตัวโน้บอกฟูดมาหรอ ยาพอจะเลี้ยงไปยอดเนี่ยยังน้องป้าไม่น้องบอกฟูดมาต่อหรอแล้วน้องว่ากล้ากอฟูหรือไงการกอฟูหรือว่ากล้าปะเปย์วะยาเราเยอะวะเอาไปตัวไปเราตัวเขากลางดงก็แล้วคุณยังคุยบ่หรอนี่มีน้องไหมหรอเฮ้ยนี่มีบอร์ดน้อง